ใครมีอาการแบบนี้กันอยู่บ้าง อาการเตือนโรคตับของคนเป็นสะเก็ดเงินมีดังนี้ 1. เหนื่อยง่ายอ่อนเพลียเรื้อรัง 2. คลื่นไส้เบื่ออาหารน้ำหนักลด 3. ผิวเหลืองตาเหลือง 4. ปวดหรือแน่นชายโครงด้านขวา 5. มีจ้ำเลือดตามตัวหรือเลือดออกง่าย สุดท้ายท้องบวมมีน้ำในช่องท้อง ใครมีอาการข้อไหนบ้างคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ